เป็นไรอ่ะ รถฝุ่นติดสตาร์ทไม่ได้เลยเหรอ นี่ซามทินนิ่งเหนียวติดหนึบลองใช้ดูดิ ราคาเท่าไหร่อ่ะ นี่เล็ก30ใหญ่50ซื้อได้แล้วที่ slam.tuning ข้างล่างนี้เลย